ในการเปิดเทอมใหม่ข้างล่างได้ยินไหมได้ยินไม่ได้ยินอาตมาไม่ได้ยินว่าได้ยินหรือไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินการเปิดเทอมใหม่นั้นเราเจอของเก่ามั่งของใหม่มั่งแล้วการพัฒนาปัญญาก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เราปฏิบัติต่อความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงในทางที่ตัวเองไม่เป็นทุกข์และไม่ทำให้คนอื่นต้องเป็นทุกข์ดังนั้นเราต้องพิจารณาต้องสังเกตว่าคิดยังไงมันจะทำใจและจะได้รับกำไรหรือประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงแล้วก็คิดในทางไหนคิดอย่างไรจึงทำให้ทำใจไม่ได้หรือไม่สามารถรับผลดีจากความเปลี่ยนแปลงก็ขอความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางคนก็มัวแต่เสียดายความเปลี่ยนแปลงว่าโอ้เมื่อเทอมที่แล้วเมื่อปีที่แล้วก็ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วปีนี้ก็เทอมนี้ไม่เหมือนเทอมที่แล้วหรือว่า เสียดายคนนั้นที่จากไปไม่ค่อยจะถูกใจกับคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นแค่ความคิดวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งในสมองของคนเรานี่มันเหมือนกีฬามีภาค คนดูกีฬาในทีวีเป็นประจำมันจะรู้สึกเหมือนกับภาคเป็นส่วนหนึ่งของกีฬาแต่ถ้าไปดูกีฬาจริงมันรู้สึกมันขาดอะไรสักอย่างไม่มีภาคคอยอุทานคอยเล่าความรู้สึกของเราอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราดูกีฬาจริงไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกดีกว่ามีภาคเสียเยอะมันเป็นธรรมชาติกว่าไม่ต้อง ให้คนอื่นนำความรู้สึกของเราไปเราก็มีความรู้สึกของเราเองนี่สมองเปรียบเทียบกับสมองเราเนี่ยมีภาคมีความคิดวิพากษ์วิจารณ์วิตกกังวลมีด้านปีเนี่ยมัน มันเป็นนานจนเรารู้สึกเป็นธรรมชาติของสมองธรรมชาติของจิตใจซะเลยที่จริงมันไม่ใช่ นั้นเราต้องพยายามจับเมื่อมีความคิดไม่ดีและมีความคิดอิจฉาพยาบาทความคิดน้อยใจความคิดอะไรก็แล้วแต่ หนึ่งก็อย่าไปหลงไหลกับมันสองอย่าไปปฏิเสธมันให้รู้ว่ามันสักแต่ว่าภาคเฉยๆเหมือนภาคกีฬาถ้าเราเฉยๆไม่สนใจมันจะค่อยๆหายไปแต่ถ้าเรายินดีโดยยินร้ายกับความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นคือการตื่นเชื่อของมันแล้วก็จะ เกิดขึ้นทีขึ้น ยิ่งร้ายกว่านั้นถ้าเรามีความคิดวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนสิ่งที่เป็นแค่อารมณ์ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่พอเราผูกกับเพื่อนรู้สึกมันมีตัวมีตนมีกำลังมากขึ้นทันทีถ้าเป็นแค่ความคิดบางทีวันสองวัน ผ่านไปเวลาผ่านไปความรู้สึกเปลี่ยนไปเองเพราะมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ความคิดความรู้สึกเปลี่ยนไปแต่ถ้าความคิด
นั่นไม่ใช่แค่มโนกรรมแต่เราไปพูดคุยกับเพื่อน พูดกันไปมันอยู่นอกตัวเราเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนใจได้ยากขึ้น นั่นเลยเรื่องจึงขอตักเตือนเรื่องวาจานี่สำคัญมากก็ พยายามให้มันเป็นข้อวัดปฏิบัติว่า ให้ระมัดระวังที่สุดในการกล่าวถึงบุคคลที่สามที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าไม่ใช่ว่าห้ามได้ทีเดียวเพราะว่าบางครั้งอาจจะจำเป็นหรือว่าเราต้องพูดกันเพื่อหาทางแก้ปัญหาหรือว่าจะมีข้อมูลเรื่องพฤติกรรมของใครหรืออะไรก็มีหลายครั้งที่เหมาะสมจะพูดไม่ว่าในพูดในทางวิจารณ์ในทางชมเชยในพูดได้ชมเชยได้ไล่ได้แต่ว่ามันต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าบุคคลนั้นอยู่ต่อหน้าเราจะพูดไหมเราจะกล้าพูดไหมเราเจตนาเรามันเจตนาดีหรือเปล่าเจตนาเป็นกุศลหรือเปล่าฉะนั้นการที่จับได้ว่าจิตใจของเราอยู่ในสภาพที่เป็นกุศลและอกุศลเป็นบุญหรือเป็นบาปอันนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าควรจะพูดหรือไม่ควรจะพูดที่ดีที่สุด นั้นในการอาตมาได้พูดอยู่เสมอว่าไม่มีสิ่งใดที่จะเสริมสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่เท่ากับสัมมาวาจาไม่มีอะไรจะปนทำลายบรรยากาศในครอบครัวหรือในสถาบันในที่ทำงานง่ายเร็วเท่ากับมิจฉาวาจานั้นในการเจริญสติของเรานี้ก็คือการค่อยสังเกตกายวาจาใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในแง่ว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปจะรู้ว่าเป็นบุญเป็นบาปและจะเอาละง่ายๆเอาตามโบราณที่ว่าจิตใสเป็นบุญจิตคุณเป็นบาปจิตมันใสหรือมันคุณเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยจะได้รู้ง่ายๆว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปตอนนี้กำลังจะพูดกำลังจะทำอะไรจิตมันใสหรือมันคุณมันดูตรงนี้นี่เขาเรียกว่าการตั้งสติตั้งสติด้วยการสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างกายกับใจง่ายสุดถ้าเรากำลังแข็งแรงสุขภาพกายดีมันก็มีผลต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันถ้าสุขภาพไม่ดีอารมณ์อีกประเภทหนึ่งก็จะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นบ่อยแต่เราต้องสังเกตว่าโอ้เนี่ยที่คิดอย่างนี้เอาจริงเอาจังก็ไม่ได้มันก็เป็นผลจากที่เราร่างกายเราอ่อนแอหรือในแต่ละวันเวลาเราทำงานหนักหรือว่าเราเหนื่อยอันนี้เป็นเวลาที่เราต้องตั้งสติให้ดีเพราะว่าเราจะเผลออยู่ตรงนี้ง่ายที่สุดใช่ไหมสิ่งที่ปกติไม่พูดพอเราเหนื่อยเรา พอเราเหนื่อยแล้วความรำคาญในเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กเรื่องน้อยจะเกิดขึ้นได้ผมมันรำคาญแล้วก็ขาดความยับยั้งชั่งใจเพราะร่างกายไม่มีกำลังก็ทำให้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเดือดร้อนใจในภายหลังนั้นสตินี่คือคำว่าอยู่ในปัจจุบันมันไม่ใช่ว่าอยู่ในปัจจุบันแล้วจบหมายถึงว่าอยู่ในปัจจุบันอยู่ในห้องเรียนมีโอกาสที่จะเรียนรู้ที่จะบริหารจิตใจที่จะเรียนรู้ในวิธีป้องกันไม่ให้อารมณ์ขุ่นเกิดขึ้นบริหารในการระงับอารมณ์ขุ่นที่เกิดขึ้นแล้วศึกษาในการทำให้อารมณ์ใสเกิดขึ้นในจิตใจเราได้แล้วก็เรียนรู้ในการรักษาความใสของจิตใจเอาไว้นานๆนี่ก็เป็นสิ่ง
ท้าทายในชีวิตประจำวันทีนี้ในการทำงานในการ เราก็ใช้หลักอิทธิบาทสี่เป็นประจำเป็นหลักฉันทะความ ก็คือแรงดลบันดาลใจที่เป็นบุญเป็นกุศลซึ่งในชีวิตประจำวันเราทำอะไรจะมีแรงดลบันดาลใจสองฝ่ายกิเลสก็เรียกว่าตัณหาฝ่ายกุศลเรียกว่าฉันทะนั้นในการประพฤติปฏิบัติเราต้องพยายามให้คอยทบทวนคอยวิเคราะห์ดูว่าตอนนี้เจตนาในการทำงาน แรงดลบันดาลใจมันอยู่ฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศลเพราะบางวันเริ่มต้นอาจจะมีฉันทะในการทำงานไม่ได้หวังผลตอบแทนไม่ต้องการความชื่นชมไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆแต่สติอ่อนไปขาดไปความคิดอยากได้อยากมีอยากเป็น ตัณหาอะไรต่างๆก็แทรกเข้ามาโดยเราไม่รู้ตัวเพราะสติจะต้องมีหน้าที่ตรงนี้ด้วยรักษาฉันทะรักษาแรงดลบันดาลใจในการทำงานให้ดำรงอยู่ตลอดทั้งวันเพราะถ้าขาดถ้าฉันทะอ่อนลงตัณหาครอบงำเมื่อไหร่เริ่มมีปัญหาในจิตใจของเราก็จะไม่มีความสุขในการทำงานนั้นในขณะที่เรากำลังอึดอัดหรือกำลังเครียดหรือกำลังทุกข์ใจดูตัวเองตรงนี้ดูว่าตัณหาเข้ามาครอบงำจิตใจเราหรือเปล่ากำลังอยากได้อะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือกำลังไม่พอใจที่ไม่ได้สิ่งที่อยากได้หรือเปล่าเนี่ยต้องมาพิจารณาตรงจุดนี้ เครื่องพิสูจน์ว่าฉันทะเกิดขึ้นได้ดำรงได้ก็คือวิริยะนั่นเองถ้ามีกำลังใจมีความภาคเพียรที่ไม่ขึ้นไม่ลงตามสิ่งตอบแทนหรือว่าสิ่งแวดล้อมสม่ำเสมอนั่นก็เป็นอาการของวิริยะที่เกิดเพราะฉันทะเราก็จะมีโฟกัสจะมีจิตใจที่จดจ่ออยู่กับงานไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่นแต่ว่าข้อที่สี่นั้นตัวสำคัญมาก คือตัววิมังสาปัญญาในทางพุทธศาสนามีหลายชื่อแล้วแต่บทบาทแล้วแต่ระดับ แล้วในบริบทของอิทธิบาทพุทธองค์เลือกคำว่าวิมังสาเพราะเน้นปัญญาในการทบทวนการพัฒนาฉันทะวิริยะจิตตะให้เป็นไปในทางที่ดีที่สุดเรื่องวิริยะอาตมาก็เคยเล่านิทานที่หลวงพ่อชาท่านชอบเล่าให้พระฟังเรื่องชาวบ้านที่ไปตกปลาทั้งวันด้วยความขยันหมั่นเพียร พอตกเย็นแล้วไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียวน้อยใจเสียใจว่า ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อเลี้ยงครอบครัวไม่ได้อะไรเลยเป็นกำไรพอระหว่างการกลับบ้านไปเจอเพื่อนก็ได้บอกเขาว่าหนองนั้นที่ตกปลาไม่มีปลามันหมดแล้ว นั้นเรื่องนี้สอนว่าอะไรสอนว่าเราจะเอาความเหน็ดเหนื่อยความตั้งอกตั้งใจความภาคเพียรพยายาม เป็นหลักข้อเดียวไม่ได้เพราะถ้าทำงานไม่ถูกจุดทำงานทั้งวันทั้งคืนจนหมดแรงมันไม่ใช่ว่าจะได้กำไรเสมอไปถ้าทำงานไม่ถูกประเด็นไม่ถูกจุดแล้ววิมังสาจะเป็นตัวที่คอยทบทวนวิธีทำงาน
คืออนิจจังในประเด็นหนึ่งที่เราควรจะศึกษาด้วยก็คือการยอมรับหรือว่าทุกมันก็เป็นทั้งอนิจจังทั้งทุกขังก็คือเราไม่ถือว่าวิธีการนี้แนวทางนี้ดีที่สุดแล้วทำไมเพราะว่าคนเราผู้ทำงานก็ยังมีกิเลสอยู่มันก็ยังหลงอยู่ได้แล้วก็ทำให้สิ่งที่ดีที่สุดเสื่อมได้แล้วก็แม้แต่วิธีการในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาไม่ใช่ว่ามีสูตรตายตัวอย่างนี้รักษาไว้อย่างเดียวพอเราต้องค่อยปรับค่อยจัดให้มันเหมาะสมกับชุมชนกับบุคคลกับสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนั่นในปัญหาข้อหนึ่งที่คนทุกคนก็คงจะเคยเจอและเคยสงสัยก็เลยการแบ่งเวลาระหว่างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเรื่องการดูแลตัวเองและการปฏิบัติธรรมส่วนตัวและหน้าที่ต่อส่วนรวมหน้าที่ต่อสถาบันและในกรณีนี้การใช้วิมังสาก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นได้ว่างานเพื่อส่วนรวมเป็นแบบ ตกปลาในหนองไม่มีปลาก็ได้หรือเป็นงานลักษณะที่เราทำให้กระชับกว่านี้ก็ได้หรือว่าอาจจะไม่จำเป็นทั้งหมดก็ได้อย่างงานบางอย่างสมมติว่างานต้องทำถึง100สมมติว่า100หน่วยครับหรือว่า 90% ของงานอาจจะได้ใน70แรก30%ของงานตอนท้ายได้กำไรไม่กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งในเมื่อมีความกดดันทางเวลาบางทีเราก็เราไม่เอาประโยชน์ทั้ง100%เราเอาประโยชน์สัก 80% ที่จะได้จากเวลานี้เพื่อประหยัดเวลานี้ไปใช้ถึงเวลาอื่นอย่างนี้เป็นต้นคือการคอยดูคุณภาพของงานในการโดยเราไม่ต้องสรุปว่าอย่างนี้ดีแล้วยิ่งถ้าในกรณีที่เรามีความกดดันทางเวลาก็ควรจะดูในเรื่องนี้ให้มากแต่ที่อาตมาพยายามย้ำอยู่เสมอก็คือว่าในการปฏิบัติธรรมของครูแต่ละคนไม่ใช่งานอดิเรกมันไม่ใช่เรื่องที่ค่อยหาเวลาที่ไม่ยุ่งกับงานโรงเรียนถือว่าเป็นศูนย์หนึ่งของงานโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนปัญญาประทีปโรงเรียนพุทธปัญญาจะเจริญอย่างแท้จริงก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของครูคุณภาพของครูไม่ใช่ของตายตัวคุณภาพของครูมันก็พัฒนาได้เรื่อยๆด้วยการปฏิบัติธรรมนั้นในการปฏิบัติธรรมมีอยู่ในรูปแบบหนึ่งเช่นการหาเวลานั่งสมาธิวัดสวดมนต์นั่งสมาธิหรือจะเป็นการเดินจงกรมก็หาเวลาที่เหมาะกับตัวเองก็มีการหรือจะมีการปฏิบัติแบบเคลื่อนไหวลักษณะชิโกงหรือโยคะก็อยู่ในก็ยังใช้เป็นเทคนิคเป็นอุบายในการปฏิบัติธรรมได้ แต่นอกจากนั้นแล้วก็คือสำคัญในเรื่องการตั้งอกตั้งใจเรื่องสติเรื่องการบริหารอารมณ์ในชีวิตประจำวันในการบริหารวาจาให้เป็นวาจาที่สร้างสรรค์เกิดประโยชน์ไม่มากจนเกินไปน้อยจนเกินไป แล้วที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือการพัฒนาการสื่อสารก็ควรจะเราจะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันก็ตรงจุดนี้ว่าเวลาลูกศิษย์เรานักเรียนเราขี้เกียจ
เราทำยังไงเวลาลูกศิษย์ดื้อเราพูดกับเขายังไงดีเวลาเด็กไม่สงบเด็กกำลังซนทำยังไงดีจะสื่อสารจะถ่ายทอดเนื้อหาที่เราเรียนรู้ได้อย่างไรเพราะการเป็นครูแล้วมันอยู่หนึ่งมันอยู่ที่ตัวเราคืออาตมาให้พูดอยู่ที่ who you are นะก็คือสิ่งที่พูดจะเข้าถึงจิตใจของเด็กไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาอย่างเดียวไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการเสนอเนื้อหาไม่ได้อยู่ที่เหตุผลแต่อยู่ที่ความรู้สึกของเด็กต่อตัวเราสำคัญถ้าเด็กศรัทธาเด็กเคารพเด็กรักเขาพร้อมที่จะรับรู้พร้อมที่จะจดจำสิ่งที่เราพูดจะประทับใจเขาเพราะฉะนั้นความสงบความเมตตาความอดทนอะไรต่ออะไรของเรานี่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นครูและการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาส่วนนี้โดยตรงส่วนที่สองก็คือวิชาความรู้ซึ่งเราก็ต้องมีฉันทะในการพัฒนาความรู้ในวิชาการของเราไปเรื่อยๆถึงจะเป็นโรงเรียนวิถีพุทธไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับวิชาการต้องการให้ดีที่สุดให้ยอดทางวิชาการด้วยนั้นก็คอยเรียนรู้ในวิชาของตัวเองโดยการอ่านโดยการฟังโดยการซึ่งถ้าเรามีฉันทะในสิ่งที่สอนแล้วมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นภาระแต่อาจจะต้องจัดเวลาด้วยในการคอยเพิ่มความรู้ของเราไปเรื่อยๆส่วนที่สามก็เป็นเรื่องอารมณ์ในการถ่ายทอดก็เป็นการช่วยให้เด็กเข้าใจตัวเองให้เด็กรู้จักปล่อยวางอารมณ์ที่เป็นบาปเป็นอกุศลในจิตใจเขาส่งเสริมสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นโดยเฉพาะคุณธรรม12ประการในจิตใจของเด็กพร้อมกับในจิตใจของตัวเรา นั้นในการถ่ายทอดในการทำหน้าที่เป็นครูเนื่องอยู่ที่ตัวเราสองอยู่ที่วิชาความรู้และสามอยู่ในความสามารถในการถ่ายทอดในทางที่มีผลดีต่อจิตใจของเด็กพร้อมกับการให้ความรู้แล้วก็เราให้ทางวิชาการก็วิชาชีวิตไปพร้อมๆกันเราให้แล้วเราก็ได้รับอยู่ในเวลาเดียวเพราะความพยายามจะให้ในวิชาชีวิตก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาวิชาชีวิตของตัวเองดังนั้นอาตมาถึงขออนุโมทนาในการความตั้งอกตั้งใจของคุณครูทุกคนครับเทอมใหม่นี้ก็ขอให้มีทุกคนมีสุขภาพใหม่แข็งแรงรู้จักดูแลสุขภาพให้ดีอย่าละเลยเรื่องการออกกำลังกายในการทานอาหารที่พอดีอันนี้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็ขอให้ทุกคนมีความเจริญทั้งในเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาขอให้หาความพอดีระหว่างการทำประโยชน์ตนทำประโยชน์ส่วนรวมขอให้อยู่ด้วยความสมานสามัคคีตลอดกาลนานปีนี้มีครูต่างชาติมาทั้งหมด3 คนขอให้การ address คนนิดหนึ่งได้ไหมครับมีทั้งเปียวหน้ามีมอนิก้ามีเบนจามินครับSo
So to repeat a few of the points I made in English, and then the way of practice for all of us is one in which we consider that the spiritual development of the teachers, the teaching staff, is a fundamental element of this school's mission and reason for being. And so as teachers, one of the challenges is to find balance between your own spiritual needs and aspirations and your duties and responsibilities to your colleagues and to the children and to the school as a whole. Now, there's no one answer to this dilemma or this difficulty, but it's something that we have to constantly bringing up into our minds and examining and reassessing on regular basis. But on this path of practice, one of the groups of teachings that we use is called the four paths to success, or the four itipadas. The first of those is recognizing that our motivation can change many times, even during a single day. And there are basically two kinds of motivation. There's what we call a wholesome motivation, called chanda, and unwholesome motivation of tanha, or craving. And so we monitor our mind to try to promote and to take care of this chanda motivation as much as is possible. The chanda is the motivation in which we take joy and pride and find our aspirations founded in the work itself and in the quality of our effort, without allowing our minds to wander to or to be too concerned with the results and the rewards of the work. So trying to be with the task itself and the quality of the task as much as possible, and preventing the mind from developing these needs for some kind of reward. If not material reward, then some emotional kind of reward, which makes the mind very unstable and can lead to a kind of effort that's not consistent. It's too dependent on other people and what's going on around us. So the effort that we're making, again based on this idea of wholesome and unwholesome, and we have words of merit and demerit, and a simple rule of thumb to observe your own mind is that the mind of merit has a brightness to it and a clarity to it, and the unwholesome mind has a sense of cloudiness. Of it's a clouded and tainted mind. And in daily life, we try to recognize more and more these two tones, these two kinds of mental state, those characterized by the sense of brightness and clarity, and those which are
characterized by a sense of agitation and cloudedness. And and so we're trying to put forth our effort in a way that we are protecting the mind, not allowing these clouded mental states from arising, finding ways to deal with them constructively when they do arise, finding ways to create and promote these clear and bright states of mind, and learning how to look after them and to develop them further when they have arisen. And then we have from that gives us focus and direction in our teaching, and then we use this fourth quality of vimamsa, is a constant reassessment and using our wisdom faculty to find ways to increase the quality of our work and the way that we do things together. And and just the good intentions and hard work is not always enough. If we can put a lot of very well-intentioned hard work into topics, into projects which have very little reward, and then we can get very discouraged when that happens. It seems we've done a lot of good and there's nothing much to show for it. So this ability to apply the wisdom faculty to things that we are confident are well motivated is very important, particularly in terms of finding that balance between one's own spiritual needs and those of the group. One or two more points. That there's nothing which contributes to a warm, kind, loving, harmonious atmosphere as much as right speech, and there's nothing which undermines that and causes problems in communities as much as harmful speech. So being mindful of speech. There are so many passing thoughts and prejudices and emotions that arise, and if we find that gossiping and just letting all these things out is a way of dealing with the unpleasant mental states, then we give a life to them that is hard to kill, if you like, because mental states, when we see them as just mental states, don't grasp onto them, don't fight with them, don't try and get rid of them, but simply recognize them and let them go. They fade away. But once you start talking, then they attain a new reality, which is outlives our own changing perceptions. In teaching, you teach who you are, you teach what you are, then the feeling, the respect, the love, the that the student has for the teacher is a major factor in determining whether they pay attention, whether they listen, whether they remember what you teach. So that work on yourself is not like a hobby, but it's integral to the teaching process. Spending time on constantly developing your own knowledge and of your subject and your teaching skills, but also as Buddhist teachers or in a Buddhist wisdom school, we want to be helping children to understand also in their own life how to deal wisely and effectively, particularly with the negative emotions that arise within their life, particularly their learning and their anxieties and depressions and so on and so forth, and being able to give them tools to deal with that, and also encouraging them to develop these
virtues, particularly the 12 virtues that we've isolated or emphasized in our school. And so all have the sense that wonderful sense of that we're all working together with a shared sense of respect for each other, sense of having shared voluntary moral guidelines, and taking upon us certain restrictions of the way that we act and speak for the benefits of all. And secondly, we're in an environment in which we all share the same goals and aspirations, and that's something that's very hard to find and something very wonderful. But it's also an occasion in which we can just rejoice a little bit that doing such important work for society, because this is not a big institution, but it's a very important work that we're helping to promote Buddhist and moral and spiritual values in the society in which we live in, and often on the macro level we can feel helpless about doing anything really meaningful to make the world we live in a better place. But in our own small world, we can be feel ourselves fortunate and blessed that we do. We can feel that we are, in our own small way, contributing to something very meaningful and worthwhile in this society. So that's the English version. อันธรรมยังโอวาทคาถาสาธุการังกถามาเสสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งครับไม่ว่าท่านจะป่วยอยู่ท่านก็ไม่ได้ป่วยเมตตาพวกเราได้คุยให้พวกเราได้ฟังเป็นแนวทางครับผมจะขออนุญาตคุณครูใหม่ทุกท่านนะครับทั้งต่างชาติและไทยรวมตัวกันข้างหน้าดีนะครับแนะนำจะได้ให้พระอาจารย์ได้เห็นหน้าทีครูใหม่ทั้งหลายขอเชิญด้านหน้าดีเลยครับขอแนะนำตัวนิดนึงเพียวนะ Can you come in the front เจอกันไหมเชิญนั่งข้างหน้าดีแนะนำตัวแล้วก็ได้กราบพระอาจารย์เมื่อวานนี้มีข่าวจากอังกฤษน่าสนใจตอนนี้รัฐสภาอังกฤษมีเจริญสติตอนเช้านะสสอังกฤษตอนนี้ก้าวหน้าในหลักพุทธมากกว่าเมืองไทยอาตมาส่งบทความไปถึงจุงเมื่อวานมีแค่นี้ใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้อาจารย์ส่งบทความให้ใครให้คุณจุงเดียวจะส่งไปให้วิทิตก็ได้ได้ครับท่านครับก็คุณครูแนะนำตัวเองได้ไหมว่าชื่ออะไรแล้วก็สอนวิชาอะไรครับชื่อวิษณุเบญจศักดิ์กุลครับชื่อเล่นชื่อบีครับสอนวิชาคณิตศาสตร์ครับครูน้ำค่ะมุนทิตาอ่อนศรีค่ะสอนคณิตศาสตร์ค่ะสาธารณสถิตค่ะสอนสังคมค่ะสุวรรณารัตนีฉายค่ะชื่อเล่นแฟค่ะดูแลเรื่องอาหารของโรงเรียนค่ะ Good morning. Good morning. From New Zealand. Thank you for welcoming me. You're welcome. ฟังครับพงศักดิ์สอนงานจราจรสอนงานไม้ครับดีมากงานไม้นี่งานสำคัญงานไม้แล้วก็งานพับกระดาษออริกามิด้วยครับใช่ยังไม่มีโอกาสดูเนาะแต่มาก็อยากดูเหมือนกันแล้วก็จะช่วยเป็นที่ปรึกษาไม่ทำบ่อบัวว่าจะทำยังไงให้มันอยู่ได้โดยปลาไม่ไปจัดการซะก่อนนะครับประธานพงสุวรรณครับครูใหม่วิชาภาษาไทยตื่นรู้ครับแล้วก็เรื่องสื่อสารนะครับวิธีการทำอย่างไรให้เป็นนักสื่อสารที่ดีที่สัมมาแล้วก็ไพเราะใช่ไหมครับ
มีใคร เดี๋ยวจะตั้งคำถามเป็นภาษาอังกฤษวันก่อนนี่ก็พูดกับปานบุญบางคนอาจจะอยู่Okay, this is a maths question. You have one bat and one ball, okay? One bat. What's a bat? แปลเป็นภาษาไทย ไม้ตี ไม้ตี เบสบอล Yeah, and one ball. คนไหนรู้นี่ไม่ต้องตอบ คุณครูบางท่านก็จะคือคำถามนี้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ครูใหม่อาจจะยังไม่รู้ Okay. And the combined cost is $1.10. แปลภาษาไทย ไม้แบดกับไม้ตีเบสบอลกับลูกราคารวมกัน$1.10 $1.10 $1.10 And the bat is $1 more than the ball. ไม้ตีเนี่ยราคาสูงกว่าลูก$1 How much does the bat cost and how much does the ball cost? คำถามให้เวลาคิด3 วินาที ว่าไม้แบดแพงกว่าลูกบอลเนี่ยเท่าไหร่ ไม่ ไม่แพงกว่า10 $1 แพงกว่า$1ขอโทษแพงกว่า$1เพราะฉะนั้นถามว่าไม้แบดกับลูกบอลเนี่ยราคาต่างกันเท่าไหร่ ไม่แบตราคาเท่าไหร่บอลราคาเท่าไหร่ เพราะเป็นท่านการแปลขอโทษ เร็วๆใครว่าเข้าใจคำถามใช่ไหม2 อย่างร่วม$1.10แบตราคามากกว่าบอล$1แบตราคาเท่าไหร่บอลราคาเท่าไหร่มีใครอาสาตอบ ง่ายมากเลยตอบได้เลย In English anybody can answer หรือภาษาไทย หรืออาจารย์คณิตศาสตร์ไม่ต้องตอบเราจะรู้หรอก ไม่แน่ คือเนี่ยคือเรื่องนี้เขาใช้เป็นการประเมินความฉลาดอย่างหนึ่งเพราะว่าคนส่วนใหญ่รวมถึงนักศึกษาฮาร์วาร์ด 60%ก็จะตอบว่าดังนั้นก็แบตก็ต้อง$1บอล10 เซนต์ใช่ป่ะโดยความรู้สึกก็อยากจะตอบประมาณนั้นใช่แต่ถ้าเราหยุดแล้วทบทวนถ้าอย่างนั้นมันต่างกันเท่าไหร่ไม่$1กับ10 เซนต์ก็ต่างกันแค่90 เซนต์ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ถูกก็ต้องเป็น95 เซนต์กับ10 เซนต์กับธรรมริบก05กับ5ใช่95กับ5ไม่ใช่15กับ5 15กับ5ที่มันเป็นการทดลองความฉลาดเพราะว่าความฉลาดไม่ก็อยู่ตรงที่ว่าพอเราได้ความขอคิดที่แบบเกิดทันทีถ้าฉลาดจริงเนี่ยเราก็ยังไม่พูดเราต้องเช็คดูซึ่งเรื่องเช็คนี้ง่ายมากใช่ไหมใช่ไหม$1กับ10 เซนต์ไม่มันต่างกันแค่90ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเขาจึงถือว่าเป็นการดูความฉลาดของคนตรงที่ว่ามีสติพอที่จะหยุดยังไม่พูดทันทีตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นง่ายๆแล้วก็มาทบทวนแล้วก็คอยตอบ So did you get that? Okay. It's really it's like okay. You got the two things together. Is the total cost is $1.10, and the bat costs more than $1 more than the ball. So almost everybody. I mean, even they've done this in Harvard and all these top institutions. 60% of people will immediately say, "Well, the bat's $1 and the ball is 10 cents." But if you just stop just for a moment and just wait a minute, are they actually $1 apart? They're not. They're 90 cents apart, isn't there? Like
$1.10 is only 90 cents apart rather than $1 apart. So you got that? Yeah. Yeah. This is my Brexit. Well, no, it's very common, and if you think about it just a little bit, it's like 95 cents and sorry, $1.05 and 5 cents. Yeah. So the reason why it's considered like an intelligence test is because part of intelligence, which is often overlooked, is whether or not you just blurt out the first answer, or which it's natural for everyone to have that first answer. It seems obvious, but the question is whether you have the presence of mind to stop and just to check before you say something, and that's an element of intelligence that often gets lost in normal IQ tests. You see. Is there a Buddhist term for that? For that kind of? Yeah, it's an aspect of mindfulness. So like that sort of presence of mind, and it's well in English we call it impulsivity, or they call it impulse control, which is and that's connected to patience also. There's a patience meaning that just not immediate. The first thing that comes into your head, or the first feeling that you have, or the first. That there's that sense of just being present to it before acting upon it. So. มีคำถามอะไรมั้ยไหมมีเวลาอีก10 นาทีก็คุณแนะนำอาจารย์เจ้าคะวันนี้โรงเรียนจัดอบรมคุณครูเกี่ยวกับเรื่องการจัดการสอนตามพัฒนาการของเด็กซึ่งปีผ่านๆมาเราก็ยังติดขัดค่ะก็ให้อาจารย์ศิริรักษ์ค่ะชื่อเล่นชื่อครูปูค่ะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏโคราชทำเรื่องการศึกษาเด็กพิเศษโดยเฉพาะค่ะขอบคุณให้เราค่ะมีการมาฟังพระอาจารย์มีใครมีถามอะไรไหมพี่แจ๊คมีไหมมีเวลาประมาณ5 นาทีครูใหม่จะถามพระอาจารย์ไหมอยากทำเรื่องการปฏิบัติดีเลยเพราะพระอาจารย์บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตของคุณครูเพราะฉะนั้นเชิญเวลาเรานั่งสมาธิอย่างนี้ค่ะถ้าเราผ่านช่วงแรกไปแล้วช่วงที่พยายามจะรู้ตัวอยู่ค่ะพอผ่านตรงนั้นไปก็จะเหมือนเริ่มตรงเข้าสู่อะไรบางอย่างแต่ปฏิบัติไปเลยออกมาคือรู้สึกห่วงว่ากลัวว่าถ้าไปกับตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะลืมตัวควรจะทำยังไงลืมตัวคือถ้าลืมตัวมันก็ขาดสติใช่ฮะก็เลยได้แต่รักษาด้วยสติเอาไว้ตัวตื่นรู้เอาไว้นั่นก็เป็นที่พึ่งนั่นก็ตราบใดที่เรารักษาตัวสติเอาไว้ก็ไปไหนก็ไปได้มันก็ไม่อันตรายอะไรแต่ว่าในเรื่องการเรื่องนี้มันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์คือไม่ใช่ว่าจะแบบเลี่ยงปัญหาได้เพราะมีความรู้ระดับปริยัติติดตัวไปเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่การปฏิบัติถ้าเราการดำเนินชีวิตในฐานที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยและตัวเองเป็นผู้รักษาศีลซึ่งจะลืมตัวหรือจะหลงอะไรบ้างมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรก็เป็นการส่วนหนึ่งของการเรียนรู้คือจะมองได้ไงว่าประสิทธิภาพสูงต้องแบบทำแบบไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องนี้แต่เราไม่ควรจะถือว่าเป็นการเสียเวลาโอเคก็สิ่งท้าทายว่าขั้นต่อไปจะไปอย่างไรก็มีหลักการบางอย่างว่าความรู้ตัวนะถ้ามีความรู้ตัวอยู่เป็นหลักไม่เสียแน่ถ้าขาดความรู้ตัว
ก็จะเป็นมิจฉาสมาธิหรือว่าตกภวังค์แต่พอเราออกจากภวังค์แล้วเราจะได้ข้อมูลว่าโอกาสหน้าต้องปรับยังไงมันจึงจะไม่เป็นอย่างนี้ซึ่งส่วนหนึ่งก็ได้จากปริยัติแต่ส่วนหนึ่งต้องผิดพลาดก่อนแล้วก็ค่อยปรับตัวใหม่มันจึงจะใช่สำหรับตัวเรา Also, English teachers, they have any Monica, Benjamin, or Fiona? คุณที่จะถามเชิญครับ ก็อยากจะปรึกษาพระอาจารย์เจ้าค่ะพอดีรู้สึกว่าตัวเองแบบติดสุขกับการอยู่ปัญญาปฏิเจ้าค่ะเวลาที่แต่ก่อนนี้เราไปอยู่ที่วัดแล้วก็อยู่ได้นานเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขเราอยู่ได้แต่ว่าพอได้มาอยู่ปัญญาปฏิเรารู้สึกว่าไปอยู่ที่วัดเราอยากกลับมาอะไรเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์คือคนเรายังไงคนชีวิตเราต้องมีความสุขแล้วถือว่ากิจมีบุญที่กำลังมีความสุขอยู่แล้วการที่ว่าติดสุขหมายว่าช่างมันถ้าติดสุขในสิ่งที่ดีงามมันก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าติดคือมันถึงขั้นที่ว่าไม่อยากออกนอกเขตปัญญาประทีปไม่ไปไหนเลยไม่กลับบ้านไม่อะไรเลยอันนั้นน่าเป็นห่วงแล้วแต่ถ้าเป็นแค่ว่ารู้สึกมีความสุขที่นี่แล้วก็ไปไหนก็รู้สึกไม่กี่วันก็จะได้กลับแล้วก็ไม่เห็นผิดแล้วพระก็เหมือนกันอยู่ในวัดก็มีความสุขถ้าไปไหนเข้าไปในเมืองแล้วก็คิดอยากจะกลับเร็วก็ไม่เป็นไรคำว่าติดมันอาตมาว่าเรามีความสุขไม่ใช่ว่าเป็นอาการติดที่ว่าเป็นน่าเป็นห่วงทีเดียวคนใช้คำว่าติดสุขง่ายเกินไปดีแล้วถ้ามีความ Okay. Any English question? So there's the one, which is I've just arrived at the school and I've been really impressed that it's so much more than a school. You know, there's this eco-project aspect and sustainability aspect, which is really wonderful. And in the English program this year, we are wanting to start using some of the eco-projects for the students also to study about the eco-projects in English. And I wonder if you have some ways of suggesting how we might link that with aspects of their Buddhist education as well, ways to motivate them for sustainability and finding out about their environment and eco-projects. Well, in the sense that Buddhist education, we're trying to equip students with the skills, both the intellectual, emotional, spiritual skills to be able to survive in the world and also to contribute to it in the best possible way. And right from the start, I mean, it's just so obvious that we're facing a catastrophe in the next 10, 20, 30 years, or if not, if by some wonderful, technological marvel we're able to put it off, if not in the lifetime of these children, then in the lifetime of their children, and that an awareness and understanding of the environment and the ways to reduce our impact on the environment and just to be environmentally conscious is just one important dimension of being conscious and aware generally, which is the whole sort of raison d'etre of the school. Myself, when we first establishing the school, because there are so many, it's kind of revolutionary thing to do, even for Thailand. This school's unique in many ways. That there are a lot of prejudices, and this because the model of a school associated with a religious tradition in Thailand is like the Catholic schools. So when people think of a Buddhist school, they just kind of
have all their ideas and perceptions of Catholic schools and just sort of imagine a Buddhist school as kind of the same thing, only Buddhist. Or else they imagine that it means you just want the kids to meditate all day and be kind of little saints. And so one of my things that I said was, it would be really good to have an area of an academic excellence which is not immediately associated with like Buddhist values or the cliche idea of Buddhist values, and the area which I felt was most appropriate would be ecology. So because it's a study of the way that things relate to each other and its cause and effect in the material world. So a study, Buddhist wisdom is a lot of understanding about the way things work and the way things affect each other and how to deal with that. And so I felt that academically, ecology is like an area in which this school could achieve a certain reputation for excellence. As it worked out, we started off on something quite sort of down to earth and these eco projects, but in the long term, I would like to see emphasis on ecology and finding this ecology. There's a whole this area of study is one which offers a lot, in a practical sense, a lot of careers these days in environmental engineering and all these kinds of things, and it's something I'd like to promote and support in the school. Yeah. So giving that one way of encouraging children is giving that sort of big picture idea and also practical things. That this isn't, there are a lot of very interesting careers available in this following this path as well. So often with motivating people, it's often a chance of just trying to find out what demotivates them, and point and dealing with that.